ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในระหว่างทางที่กำลังไปดูน้ำตกบูราฟอร์ดนะครับเป็นทางที่ขี้โคลนมากๆเลยค่ะขี้โคลนมากๆเลยค่ะโอ้ยลื่นระวังเข้าจากเส้นทางนะครับเป็นเส้นทางที่ดูสะดวกสบายแล้วก็เรียบหรูนะครับเรียบหรูโดยไปด้วยกลีบดอกไม้นะครับแล้วก็เราเดินมาได้ตอนแรกเกือบ2 กิโลแล้วนะครับแล้วก็เห็นป้ายบอกว่าบูราฟอร์ดอีก2 กิโลโอเคไม่ไกลมากไปดูกันว่ามันจะคุ้มกับที่เราเดินกันไปดูไหมนะครับเป็นไงบ้างตอนนี้นะคะก็อาจจะไม่ค่อยได้มองสับตากล้องเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเหมือนที่คุณมีบอกนะคะทางนี่โรยไปด้วยกลีบกุหลาบก็เลยต้องมองกุหลาบข้างล่างนะคะโอเคพูดเลยนะคะมีความอโพสิตทุกอย่างที่พูดค่ะบายน้ำตกที่เราเห็นนะครับยังไม่ใช่บูราฟอร์ดนะมันยังเป็นน้ำตกอันเล็กๆนะครับเราก็ต้องเดินไปอีกสักประมาณ1 กิโลกว่าๆเนาะเพื่อไปดูน้ำตกบูราฟอร์ดกันนะครับมันเป็นน้ำสีฟ้าเลยอ่ะซึ่งมันไม่ค่อยได้เห็นตามน้ำตกบ้านเรานะครับถ่ายรูปออกมาหรือว่าเป็นภาพตัดต่อโคตรสวยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวบูราฟอร์ดจริงๆมันจะอลังการแล้วก็ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะเดินกันไปต่ออยู่ข้างหลังไหมคุณภรรยาโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนนี้หนทางยังอีกน่าจะกิโลนิดๆนะครับหรืออาจจะไม่ถึงกิโลแล้วนะมาละเกินครึ่งทางไปเยอะแล้วนะครับยังไงก็ต้องไปเนาะแต่ระหว่างทางนะคะสวยงามเสมอค่ะเนี่ยที่มาเช้าเพราะว่าสวยงามเสมอก็ถ่ายตลอดทางนี่แหละถ่ายรูปอยู่เกือบตัดใจไปตั้งแต่กิโลเมตรแรกไหมเพราะทางมันใช่แบบทางมันแบบเราไม่เก็บหลักขนาดนี้นะโอเคงั้นก็เดินกันต่อไปนะครับอยากให้เพื่อนๆเห็นเส้นทางเนาะเพราะมันประมาณนี้นะครับก็คือเดินกันไกลอยู่เหมือนกันก่อนจะไปถึงบูราฟอร์ดนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่ามันสวยขนาดไหนนะแต่ว่าก็อัดเก็บไว้ก่อนถ้ามันสวยจะอยากให้ทุกคนมานะครับแต่ถ้ามันไม่สวยก็มาเถอะว้าวเกิดอะไรขึ้นกี้ทำไมเกิดอะไรขึ้นหรอก็คือตอนแรกอ่ะจะถ่ายรูปไงสวยๆอย่างนี้เห็นมันพุ่งขึ้นมาปุ๊ดอย่างนี้แล้วมันคงสะสมไว้หลายดอกแล้วมันก็เลยแบบพุ่งแล้วก็เกิดอะไรขึ้นพุ่งแบบแล้วก็ที่ซ้อมไปก็คือ
กัน ตามนั้นเลยเดี๋ยวไปดูคลิปกัน Run